สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องอรวรรณนาค่ะวันนี้นะคะจะมาสานกระเป๋าจากเส้นพลาสติกลายนี้ค่ะขนาดของกระเป๋าใบนี้นะคะก็อยู่ที่24คูณ 12.5 สูง 25 เซนติเมตรค่ะวัสดุและอุปกรณ์ในการทำเส้นพลาสติกชุดที่1เป็นเส้นขนาด6มิลลิเมตรสีน้ำเงินจำนวน40เส้นความยาวอยู่ที่95เซนติเมตรค่ะเส้นพลาสติกชุดที่2เป็นเส้นขนาด6มิลลิเมตรสีน้ำเงินจำนวน20เส้นความยาวอยู่ที่105เซนติเมตรค่ะเส้นพลาสติกชุดที่3เป็นเส้นขนาด6มิลลิเมตรประกอบด้วยเส้นสีน้ำเงิน5เส้นสีขาว37เส้นความยาวอยู่ที่110เซนติเมตรค่ะสายยางทำสายกระเป๋าขนาด8คูณ9มิลลิเมตรความยาวของสายยาง47เซนติเมตรจำนวน2เส้นค่ะหมุดตอกสายกระเป๋าหัวหมุดขนาด8มิลลิเมตรขาหมุดยาว10มิลลิเมตรจำนวน8คู่ค่ะเหล็กเจาะรูขนาด3มิลลิเมตรเหล็กสำหรับครอบตอกหมุดเบอร์8เขียงรองเจาะรูค้อนหัวแร้งบัตรกรีกระดาษกาวกิ๊บหนีบผ้าและกรรไกรค่ะวิธีการทำอันดับแรกให้นำเส้นพลาสติกชุดที่1มาวางเรียงกันไว้แบบนี้ค่ะจากนั้นก็ให้นำเส้นพลาสติกชุดที่2มาสานค่ะโดยให้สานสูตรลาย2นะคะสำหรับคนที่ยังทำลาย2ไม่เป็นเราได้ทำคลิปสอนไว้แล้วนะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปค่ะสามารถคลิกเข้าไปรับชมได้เลยนะคะเมื่อสานเส้นชุดที่2ครบหมดทุกเส้นแล้วก็ให้จัดเส้นให้ชิดกันค่ะแล้วก็จัดปลายเส้นทั้ง2ด้านให้มีความยาวเท่ากันนะคะจากนั้นให้นำกระดาษกาวมาติดไว้แบบนี้ค่ะต่อไปก็ให้นำเส้นพลาสติกชุดที่3มาสานนะคะเราจะสานเส้นสีขาวก่อนนะคะจะเริ่มสานจากเส้นที่10นับจากซ้ายมือมานะคะเส้นที่1ข้าม3ยก3ข้าม3ยก1ค่ะเส้นที่2ยก1ข้าม3ยก1ข้าม3ยก2ค่ะเส้นที่3ยก2ข้าม5ยก3ค่ะเส้นที่4ยก3ข้าม3ยก3ข้าม1ค่ะเส้นที่5ยก2ข้าม5ยก3ค่ะเส้นที่6ยก1ข้าม3ยก1ข้าม3ยก2ค่ะเส้นที่7ข้าม3ยก3ข้าม3ยก1ค่ะเส้นที่8ข้าม2ยก5ข้าม3ค่ะเส้นที่9ข้าม1ยก3ข้าม1ยก3ข้าม2ค่ะเส้นที่10
ข้าม2ยก5ข้าม3ค่ะเส้นสีขาวที่เหลือก็ให้ใช้สูตรของเส้นที่1ถึงเส้นที่10สานสลับกันไปเรื่อยๆจนครบหมดทุกเส้นเลยนะคะสานเส้นสีขาวเสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็นเส้นสีน้ำเงินค่ะเราก็จะสานแบบลาย2เลยนะคะเส้นที่1ให้ยก2ข้าม2ค่ะเส้นที่2ยก1ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ข้าม1ค่ะเส้นที่3ข้าม2ยก2ค่ะเส้นที่4ข้าม1ยก2ข้าม2ยก2ข้าม2ยก1ค่ะเส้นที่5ยก2ข้าม2ค่ะสานเสร็จแล้วก็ให้จัดเส้นให้ชิดกันนะคะแล้วก็ให้พับล็อกเส้นไว้แบบนี้ค่ะนำกิ๊บหนีบผ้ามาหนีบไว้ค่ะจากนั้นเราก็จะสาน10เส้นถัดไปนะคะให้หมุนมาด้านนี้ค่ะสูตรการสานก็ให้สานเหมือนกับด้านที่แล้วเลยนะคะสานเสร็จแล้วนะคะก็ให้ดึงจัดทรงให้สวยงามเลยค่ะเส้นที่อยู่หลังเส้นสีน้ำเงินเส้นบนสุดให้ดึงแล้วก็พับเก็บลงมาแบบนี้หมดทุกเส้นเลยค่ะต่อไปก็ดึงเส้นด้านข้างนะคะปลายเส้นอีกด้านหนึ่งให้พับล็อกไว้แบบนี้นะคะเวลาเราดึงเส้นจะได้ไม่เลื่อนหลุดออกจากที่ค่ะ
ดึงเส้นเสร็จแล้วก็ให้สานด้านถัดไปเลยนะคะสูตรการสานก็ให้ใช้สูตรเดียวกันกับด้านที่แล้วเลยค่ะเมื่อดึงจัดทรงเสร็จเรียบร้อยแล้วในแต่ละด้านก็ให้บีบก้นกระเป๋าเลยนะคะตอนนี้เราก็สานครบหมดทุกด้านแล้วนะคะจากนั้นเราจะมาเชื่อมทั้งสองฝั่งให้ติดกันค่ะโดยให้แกะเส้นพลาสติกที่เราล็อกไว้ก่อนหน้านี้ออกก่อนนะคะแล้วก็ให้สอดเส้นไปตามช่องแบบนี้เลยค่ะเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ดึงจัดทรงให้สวยงามเลยค่ะดึงจัดทรงเสร็จแล้วก็ให้บีบก้นกระเป๋าค่ะจากนั้นก็ให้สอดเส้นเพิ่มไปอีกแล้วก็ตัดเก็บเส้นที่เหลือให้เรียบร้อยเลยนะคะต่อไปเราก็จะมาเก็บเส้นบริเวณขอบปากกระเป๋ากันค่ะโดยให้ตัดเส้นพลาสติกขนาด6มิลลิเมตรสีน้ำเงินความยาวอยู่ที่100เซนติเมตรมาจำนวน2เส้นค่ะเส้นที่1ให้สอดเข้าไปใต้ช่องของเส้นที่เราพับเก็บลงมาแบบนี้นะคะสอดไปจนรอบปากกระเป๋าเลยค่ะเส้นที่2ให้วางประกบเส้นด้านบนไว้นะคะแล้วก็ให้พับเก็บเส้นที่เหลือลงมาหมดทุกเส้นเลยค่ะ
เมื่อเก็บลงมาครบหมดทุกเส้นแล้วก็ให้ใช้กรรไกรตัดเส้นที่เหลือออกเลยค่ะตัวกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราจะมากำหนดจุดที่เราจะเจาะรูเพื่อตอกหมุดใส่สายกระเป๋ากันค่ะ ให้นับจากเส้นด้านข้างเข้ามา10 เส้นนะคะ จุดที่1นะคะให้วัดจากขอบด้านบนลงมา 0.5 เซนติเมตรค่ะ ระยะห่างระหว่างรูก็อยู่ที่2 เซนติเมตรนะคะตัวกระเป๋าเราจะใช้หัวแหวนบัตรกรีในการเจาะรูนะคะเพื่อป้องกันการแตกของเส้นค่ะสำหรับสายกระเป๋าจุดที่เราจะเจาะรูให้วัดจากขอบสายยางเข้ามา 0.5 เซนติเมตรค่ะระยะห่างระหว่างรูก็อยู่ที่2 เซนติเมตรนะคะสายกระเป๋าเราจะใช้เหล็กเจาะรูในการเจาะนะคะเจาะรูแล้วก็ให้นำขาหมุดใส่เข้าไปตรงรูที่เราเจาะไว้นะคะเส้นพลาสติกที่เราใช้สานสายกระเป๋าใช้ความยาวอยู่ที่170 เซนติเมตรค่ะส่วนวิธีการสานสายกระเป๋าเราจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะสามารถคลิกเข้าไปรับชมได้เลยค่ะนำขาหมุดใส่เข้าไปตรงรูของตัวกระเป๋านะคะนำหัวหมุดมาวางประกบด้านบนค่ะแล้วก็ตอกให้แน่นเลยนะคะเส้นที่เหลือที่อยู่ด้านในก็ให้ใช้กรรไกรตัดออกเลยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกระเป๋าของเราในวันนี้ค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube อรวรรณนานากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ